จังหวะดีมากอยู่ได้แค่2 อาทิตย์ก็แผ่นดินไหวเลยห้องอยู่แบบชั้น30-40อย่างเงี้ยจะวิ่งลงมายังไงก็งานเข้าครับไม่แฮปปี้แล้วก็ไม่สบายใจที่จะอยู่ก็เรียกว่าเจ็บตัวกันเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวสวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กซ์ธนันเกียรติสอนบัวครับก็มาคุยกันต่อครับเรื่อง Airbnb ซึ่งที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นช่วงที่ยุ่งมากๆครับเพราะว่าผมไปเมืองไทยมาแล้วก็โชคดีมากๆครับทีแรกกะว่าจะแค่ไปดูห้องที่ดูไว้แล้วก็ไปคุยกับผู้ช่วยของผมที่เมืองไทยอะไรต่างๆทำไปทำมากลายเป็นว่าไปจังหวะดีมากอยู่ได้แค่2 อาทิตย์ก็แผ่นดินไหวเลยทำให้ผมก็เลยได้อยู่ตรงนั้นแก้ปัญหาอะไรต่างๆซึ่งถ้าเกิดไม่อยู่ตรงนั้นพูดจริงๆว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไงอาจจะต้องบินฉุกเฉินเข้าไปแก้นะฮะแต่ก็เป็นที่มาของวิดีโอนี้ครับอยากจะมาคุยว่าแผ่นดินไหวครั้งเนี้ยมันเกิดผลกระทบกับธุรกิจ Airbnb ของผมแล้วผมก็แก้ปัญหาอะไรต่างๆไปได้ยังไงบ้างสิ่งแรกที่กระทบ Airbnb แน่นอนก็คือแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวห้องหลายๆห้องเรียกว่าแทบจะทุกห้องเลยก็ได้อาตีว่า 60-70% ของห้องที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมีรอยร้าวตามผนังอะไรต่างๆมากน้อยเนี่ยอาจจะต่างกันถามว่าอัตราส่วนแค่ไหนของผมเนี่ยประมาณ 20% ครับประมาณ5ห้องที่ร้าวจนน่าเกลียดร้าวจนถึงกับเรียกว่าควรจะต้องซ่อมซึ่งตอนนี้ผมดูอยู่มา20ห้องนะครับส่วนอีกประมาณ10ห้องที่เหลืออาจจะเป็นรายร้าวที่แบบแกอาจจะเป็นแค่เส้นบางๆตามขอบมุมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่น่าเกลียดมากก็อาจจะทำความสะอาดปัดๆหน่อยแล้วก็ปล่อยเช่าต่อได้โดยไม่ซีเรียสอะไรสำหรับห้องที่เสียหายหนักมากๆเนี่ยผมดูแลยังไงการเสียหายเนี่ยมันมีอยู่2ประเภทครับหนึ่งก็คือแน่นอนครับรอยร้าวซึ่งรอยร้าวพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันหนักมากๆมันก็อาจจะทำให้ผู้เช่าดูไม่แฮปปี้แล้วก็ไม่สบายใจที่จะอยู่ซึ่งเขาก็อาจจะเอาตรงนี้มาเป็นเหตุผลว่าขอย้ายออกก่อนนะถ้าเกิดกลับมาบ้านแล้วเห็นรอยร้าวเป็นแนวอะไรเงี้ยทุกวันเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในห้องนี้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราซ่อมได้เราก็ต้องรีบซ่อมเกิดเราไม่รีบซ่อมเนี่ยรอยร้าวพวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยครับเรื่องที่สองครับคือเรื่องน้ำรั่วเพราะแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้เสียหายเฉพาะสิ่งที่เรามองเห็นแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในกำแพงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเกิดปัญหาตามไปด้วยซึ่งผมมีห้องอย่างน้อย2-3 ตึกนะฮะที่เกิดปัญหาน้ำรั่วในตึกแต่พอน้ำรั่วปุ๊บนิติก็ต้องปิดน้ำทั้งชั้นเพราะเขาจะต้องรีบแก้ปัญหารีบดูว่ามันมาจากห้องไหนยังไงเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาเลยครับถ้าเกิดลูกบ้านผมอยู่แล้วแบบถึงแม้ห้องมันไม่ได้ร่วมจากชั้นผมหรือห้องผมแต่ถ้าเกิดมันไม่มีน้ำใช้เพราะว่านิติต้องปิดน้ำทั้งชั้นเนี่ยก็งานเข้าครับก็มีเคสนี้อยู่ห้องหนึ่งที่ทำให้ผมต้องย้ายลูกบ้านไปห้องอื่นก็เรียกว่าโชคดีที่ตอนนั้นผมมีห้องว่างอยู่พอดีห้องหนึ่งก็เลยเป็นทางหนีที่ไล่ให้เขาได้อยู่ไม่งั้นก็ไม่รู้จะพาไปไว้ไหนเหมือนกัน น้ำรั่วอีกแบบหนึ่งก็คือเราอาจจะมองไม่เห็นในวันนั้นฮะวันที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่มีฝนตกใช่ไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์เนี่ยฝนตกหนักเลยฮะช่วงสงกรานต์พอดีเพื่อนๆถ้าเกิดอยู่เมืองไทยน่าจะรู้น่าจะจำได้กลายเป็นว่าฝนตกหนักแล้วก็ผมมี2 ห้องครับที่ผมดูแลอยู่ที่เพิ่งมาค้นพบปัญหาที่หลังว่าหลังจากแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยทำให้รอยร้าวอะไรต่างๆหรือบานพับหน้าต่างต่างๆเนี่ยมันเคลื่อนทำให้น้ำมันซึมเข้ามาในห้องได้กลายเป็นอย่างนั้นไป เป็นปัญหาที่ปวดหัวมากเพราะว่าเหมือนมาตามมาทีหลังแล้วก็ต้องมานั่งหากันว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาใหญ่มากและอย่างหนึ่งที่ผมเจอไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากเป็นดินไหวหรือเปล่าคือเรื่องปัญหาคือเรื่องแอร์ครับแอร์ที่อยู่ดีๆมันก็เหมือนกับมีน้ำรั่วออกมาจากท่อแอร์ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมาจากเป็นดินไหวหรือแอร์ที่มันเก่าของผมเองว่าถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาให้ผม ดูได้ครับว่าห้องเพื่อนๆก็มีปัญหาแล้วก็นอกจากเรื่องน้ำเนี่ยก็มีเรื่องลิฟต์ครับอันนี้ขอเปลี่ยนไปอีกเรื่องนึงก็คือความเสียหายเนี่ยมันแบ่งเป็น2 แบบก็คืออย่างแรกก็คือความเสียหายในตัวห้องของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องผนังที่ร้าวเรื่องน้ำรั่วอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเรื่องประตูครับที่เปิดไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่หนักมากๆพอสมควรเลยถ้าเกิดเป็นดินไหวมันทำให้ประตูมันปิดแล้วก็ปิดประตูไม่ได้ซึ่งเกิดกับผมห้องหนึ่งเหมือนกันก็ต้องวางวงกบกันใหม่เลยใหม่เรียกว่า วุ่นวายกันพอสมควรทีนี้เนี่ยอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของอาคารเองอย่างแรกๆเลยครับวันที่เป็นดินไหวเนี่ยคือเขาปิดไม่ให้ใช้ลิฟต์ทุกตึกอันนี้เป็นปกติครับเป็นดินไหวก็คือเขาจะไม่ให้ใช้ลิฟต์เพราะนั้นลิฟต์เนี่ยจะปิดทำงานทีนี้ปัญหาครับเพราะว่าคอนโดสูงๆอะไรต่างๆที่ผมมีเนี่ยบางทีเนี่ยขึ้นไป40 ชั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดห้องอยู่แบบชั้น30-40อย่างเงี้ยจะวิ่งลงมายังไงนึกภาพออกไหมครับวิ่งลงมาได้ไม่พอครับหลายครั้งที่เกิดขึ้นก็คือลิฟต์ใช้ไม่ได้ไปทั้งวัน แขกกลับขึ้นไปไม่ได้ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแขกหลายๆคนของผมเนี่ยจะต้องไปนอนโรงแรมใกล้ๆที่ลิฟต์เขาใช้งานได้ เพราะโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้เร็วกว่า ผมมีตึกอยู่ตึกหนึ่งครับ The Living Room ขอบอกชื่อเลยฮะ
ลิฟต์ใช้ไม่ได้ไป3 วันเรียกว่าเดินขึ้นกันเมื่อยขาไปเลยทีเดียวเป็นสาเหตุหลักครับที่ผมมีลูกบ้านหลายๆบ้านที่แบบโทรมาผมเฮ้ยกลับเข้าห้องไม่ได้ลิฟต์ใช้ไม่ได้นิติยังไม่ให้เข้าห้องยังไม่ให้เข้าตึกกลัว after shock กันอย่างนู้นอย่างนี้ก็เรียกว่าปวดหัวกันไปสุดๆนะฮะวันนั้นแต่ว่าลิฟต์พอมันใช้ได้แล้วเนี่ยเรื่องที่ตามมาก็คือส่วนใหญ่ก็คือพวกส่วนกลางครับที่อาจจะใช้ยังไม่ได้มีหลายตึกมากๆที่ผมดูแลที่สระว่ายน้ำเนี่ยใช้ไม่ได้ไปเป็นอาทิตย์เลยหลังจากนั้นเหมือนกับเป็นเกิดความเสียหายในสระว่ายน้ำอะไรต่างๆทำให้เขาต้องปิดสระว่ายน้ำหรือบางทีแม้แต่พวกฟิตเนสอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยู่ชั้นดาดฟ้าก็อาจจะเกิดความเสียหายเหมือนกันก็ต้องปิดไปเลยเหมือนกันในต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยครับที่ทำให้แขกอาจจะไม่พอใจเขาอาจจะรู้สึกก็แบบมันไม่เหมือนกับที่เคยโฆษณาไปแล้วนี่นาเป็นเหตุให้แขกอยากจะย้ายออกหรือแขกอาจจะขอส่วนลดนะก็เดี๋ยวเป็นประเด็นที่จะเอามาคุยกันต่อทีนี้สิ่งที่แขกต้องการมีอะไรบ้างแล้วผมแก้ปัญหายังไงแต่ประเภทที่หนึ่งก็คือกลัวไม่อยากอยู่บนตึกสูงแล้วเขาย้ายออกบางคนแบบไม่บอกผมด้วยซ้ำว่าย้ายออกไปแล้วพอเป็นดินใหม่ปุ๊บไปจอง Airbnb ที่ใหม่เลยที่เป็น low rise ตึกเตี้ยๆกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็บอกผมทีหลังแล้วก็แบบขอขึ้นเงินในกรณีนี้ครับก็ผมก็เชน reservation ครับเพราะว่าเราในฐานะโฮสต์จริงๆเราก็พอทำได้เราก็สามารถเปลี่ยน reservation ให้มันเป็นไปตามจริงว่างั้นเดี๋ยวสมมติเขาจองมาเดือนนึงผมก็อาจจะคุณออกวันนี้ใช่ไหมเราก็สั่งให้เขาออกแค่วันนี้ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ทำอย่างนั้นครับเพราะผมก็เข้าใจว่ามันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดแล้วบางคนอาจจะมีความกลัวไม่เท่ากันเขาอาจจะไม่รู้สึกปลอดภัยแล้วอยู่บนตึกสูงเขาอยากจะไปอยู่ตึกเตี้ยนั่นก็ต้องยอมขาดทุนตรงนี้ครับแต่อย่างที่สองก็อาจจะอยู่ไม่ได้เลยมีห้องหนึ่งที่ผมบอกว่าน้ำมันต้องปิดเพราะว่ามันมีน้ำรั่วบนห้องก็สิ่งที่ผมทำตอนนั้นโชคดีก็คือมันมีห้องว่างของผมอยู่ก็ผมก็เลยต้องย้ายเขาไปอยู่ห้องอื่นก่อนชั่วคราวแต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยไม่มีห้องว่างจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมก็คงจะต้องจองโรงแรมให้เขาอยู่ไปก่อนอย่างน้อยมีที่นอนเพราะถ้าเกิดเขามาจองกับเราแล้วเขานอนของเราไม่ได้มันรู้สึกผิดเนาะมันก็ไม่คุ้มกับเขาจ่ายตังค์ไปแล้วผมก็อาจจะเอาตังค์ตรงนั้นมาออกให้ไปนอนห้องอื่นที่โรงแรมอื่นแต่ก็โชคดีครับที่มันไม่ถึงจุดนั้นสำหรับผมทีนี้ไอ้พวกห้องที่มันเสียหายมากๆที่แบบแขกอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยทำยังไงก็ตามปกติแล้วเนี่ยของ process ของนิติเลยก็คือนิติถ้าเกิดเขามีประกันแผ่นดินไหวเราก็จะสามารถขอเคลมประกันแผ่นดินไหวกับนิติขั้นตอนก็คือถ่ายรูปครับถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็คือส่งรายงานนิติว่านี่นะเรามีร่องรอยแผ่นดินไหวมีตรงนี้ที่ต้องแก้ไขอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะรับเรื่องไว้แล้วเขาก็จะเอาไปส่งประกันแล้วประกันก็อาจจะมีส่งช่างเข้ามาประเมินราคาเขาก็จะตีราคาให้เราแล้วว่าโอเคร่องรอยบาดเจ็บแค่นี้เขาจะจ่ายให้เราแค่ไหนยังไงปัญหาก็คือถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยบางทีมันใช้เวลาเป็นเดือนครับกว่าเราจะได้คนจากนิติจากประกันเข้ามาดูห้องกว่าเราจะได้รู้ราคาก่อนจะตกลงกันเสร็จว่าจะจ่ายตังอะไรที่ใครยังไงเนี่ยโปรเซสตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือหลายๆเดือนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วกรุงเทพทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจมันหยุดไม่ได้ครับเราก็เลยต้องแก้ไขไปก่อนสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็อาจจะต้องมีการให้เรียกช่างนอกเข้ามาเพื่อประเมินแก้ไขงานพอประเมินเสร็จว่ามันจะต้องซ่อมเท่าไหร่ผมก็ให้ช่างเนี่ยส่งรายงานว่าแบบโอเคนี่คือสิ่งที่ต้องซ่อมนะแล้วก็คือไม่รอนิติประเมินว่าเราได้เท่าไหร่เราก็ซ่อมเลยบอกช่างก็ซ่อมเลยซึ่งเราก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ครับว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยประกันอาจจะไม่จ่ายตังค์เท่ากับที่เราจ่ายออกไปก็ได้ก็เป็นความเสี่ยงนิดนึงที่เราต้องยอมรับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ซึ่งพูดจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันควรจะซ่อมเท่าไหร่แต่ว่าผมก็พอบอกคร่าวๆได้ครับว่าห้องที่ผมดูอยู่ที่มันมีความเสียหายเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ในนี้ด้วยละกันเพื่อนๆก็ดูรูประหว่างฟังผมไปอย่างห้องแรกเนี่ยที่ XT ห้วยขวางเนี่ยผมได้ประเมินมา40,000 กว่า40,000 กว่ากับการซ่อมห้องนี้ก็ลองดูภาพนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆมันควรจะซ่อมมากถูกกว่านี้แพงกว่านี้ยังไงแต่ว่านี่ก็คือราคาที่ช่างเขาประเมินมาให้ส่วนในห้องหนึ่งที่พาร์คแลนด์วงสว่างอันนี้ค่อนข้างหนักครับเพราะว่าปิดประตูก็ไม่ได้ด้วยแล้วปล่อยร้าวมีเยอะมากเรียกว่าเยอะกว่า XT ไม่ว่าจะเป็นห้องที่หนักที่สุดช่างเนี่ยตีราคาให้มา70,000เลยทีเดียว70,000ฟังดูเยอะแต่ถามว่าจริงๆแล้วประกันเนี่ยคุ้มครองแค่ไหนประกันแผ่นดินไหวเนี่ยคุ้มครองถึง100,000 บาทครับก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะให้ครบ100,000 บาทหรือเปล่าก็หวังว่ามันจะไม่ห่างไปกับนี้เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดห่างก็เรียกว่าเจ็บตัวกันเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวครับเที่ยวนี้แผ่นดินไหวนี่ก็คือปัญหาคร่าวๆครับที่ทำธุรกิจ Airbnb ช่วงแผ่นดินไหวต้องเผชิญแล้วก็แก้ไขปัญหากันไปยังไงซึ่งตอนนี้ก็ช่างของผมก็กำลังดำเนินงานกันอยู่เขาเรียกว่าโชคดีที่หาช่างได้แบบรวดเร็วแล้วก็
ไหวไปได้ไม่ถึงเดือนก็มีช่างแบบเข้ามาซ่อมแล้ว แล้วก็ส่งเคลมส่งอะไรกับนิติเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็คือซ่อมไปก่อนจ่ายตังค์ไปก่อน แล้วก็รอว่าจะได้ตังค์จากนิติประกันเท่าไหร่ยังไง ส่วนเรื่องธุรกิจเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหลังจากที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันเงียบไปเลยไหมยังมีคนมาจองอยู่หรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ยังเห็นมีคนเข้ามาจองนะครับผมก็ยังเห็นมีเข้ามาหลังจากแผ่นดินไหวก็ยังมีคนเข้ามาจองตึกสูงๆที่ผมมีอะไรเงี้ยแต่ที่ผมเห็นมากขึ้นคือไม่รู้ทำไมครับเข้ามาต่อราคากันเยอะเลยช่วงนี้ขอลดนู่นขอลดนี่ได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้เมื่อก่อนไม่ค่อยมีแต่ว่าหลังแผ่นดินไหวมาเจอหลายเคสครับที่เข้ามาต่อราคา พูดถึงเรื่องต่อราคาคนที่อยู่แล้วขอลดราคาก็มีครับซึ่งอาจจะเป็นเหมือนกับเรียกว่าฉวยโอกาสก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเห็นว่ามันมีการแผ่นดินไหวทำให้แบบเราอาจจะนีดลูกค้าเขาก็เลยใช้โอกาสนี้ในการต่อราคาแต่สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาบางทีผมก็ให้ครับเพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดมันมีปัญหาจริงๆเหมือนส่วนกลางมันยังใช้ไม่ได้100%อย่างเงี้ยผมก็เข้าใจมันก็ต้องลดราคาให้เขาว่ามันเราให้เหมือนที่เราสัญญา ไม่ได้ถ้าเกิดมีการลดราคาหรืออะไรต่างๆมันก็ make sense ว่างั้นเถอะก็ประมาณนี้ครับปัญหาต่างๆที่ผมต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวแล้วถ้าเกิดผมคิดอะไรมากขึ้นนะเดี๋ยวมาคุยกันต่อเป็นพาร์ทสองนะฮะภาคสองว่าปัญหาแผ่นดินไหวที่ต้องเผชิญและแก้ไขยังไงบ้างส่วนวิดีโอนี้คลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันครับส่วนเพื่อนๆที่เจอปัญหาจากแผ่นดินไหวเหมือนกันก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแก้ปัญหาของเพื่อนได้ครับแล้วก็มีอะไรมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้ครับถ้าเกิดแบบเพื่อนๆมีปัญหาอะไรแปลกๆไม่รู้จะแก้ยังไงเรามาปรับทุกข์กันได้ครับผมยินดีเสมอสำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้ครับเราก็คุยกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ